ดีครับวันนี้ทศกัณฐ์ออลาวนะครับจะพามาชมงานเทศกาลวันบะหมี่โลกนะครับที่ยูเนียนมอลล์นะครับงานจัดขึ้นที่ชั้น B นะครับแล้วก็มีโซนเรียกว่ารูทนูเดิลก็มีบะหมี่เป็นสำเร็จรูปนะครับจากนำเข้าจากหลากหลายประเทศนะครับก็จุดที่หนึ่งก็จะเป็นเลือกซื้อว่าจะเอายี่ห้ออะไรแบบไหนนะครับก็มีสินค้าประมาณนี้อันนี้จากทรงญี่ปุ่นว่ามีหลากหลายจากไทยจับเตี๋ยวเรือเส้นหมี่ก๋วยจั๊บอุบลมีหมดเลยเนื้อตุ๋นน้ำใสโกเล้งบีบโกเล้งจากประเทศจีนมีหลากหลายยี่ห้อครับต้องมาลองเลือกดูมีซุปเผ็ดหมูเป็นจากเกาหลีเยอะจนเรียกไม่ถูก180จากเกาหลีนะหาไม่เจอก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับว่ามีอะไรบ้าง
ก็มีนะครับยี่ห้อที่คุ้นเคยเดี๋ยวเราจะลองยี่ห้อนี้ดูนะครับสเต็ปต่อไปคือมาเลือกท็อปปิ้งนะครับสเต็ปที่2มีท็อปปิ้งให้เลือกประมาณนี้ชาม้วนไข่เค็ม3 อย่างจ่ายเงินตรงนี้สเต็ปที่ 3ใส่กันเรียบร้อยครับแล้วก็จะได้ถ้วยกับอุปกรณ์ไปเสร็จอย่าทิ้งนะครับเดี๋ยวไปจับรางวัลตรงนู้นแลกรางวัลจุดแกะนะครับจุดแกะตรงนี้เป็นจุดปรุงบะหมี่นะครับเอาฉีกซองเสร็จแล้วก็มาปรุงตรงนี้นะครับมีแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งแค่วางถ้วยไว้แล้วก็กดปุ่มก็จะโปรเซสของมันเองสะดวกดีครับก็จะได้รสชาติที่แบบกำลังดีนี่คือทางทีมงานเขาคิดค้นมาแล้วเก็บเข้ามาปรุงครับของเราเป็นแบบแห้งแต่ก็วางได้เลยโอเคครับ เสร็จแล้วกด M1 ได้เลยนะคะ วันอย่างนี้ แล้วก็กดรูปหมวกสตาร์ททั้งหมดเลยเรียบร้อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวคอยคนเส้นเขาด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดตัวช่วยนิดนึงนะคะ โอเคครับต้องคอยคนเส้นไปด้วยจะติดแล้วเริ่มติดวิสุดท้ายนะครับใส่ ใส่ซอสอะไรค่ะช่วยค่ะ ช่วยขอบคุณครับ ได้เลยค่ะอร่อยมาก เข้มข้น ต้องไงเราไม่มีเวลา ใช่ บอกพนักงานได้นะคะจะได้ช่วยค่ะ ความเรียบ เหมือนสูตรเกาหลีค่ะสูตรเกาหลีคนเกาหลี แล้วก็ไม่ต้อง กิ กิน นอย่าง น้ำแล้วมันก็จะแบบ อันนี้เดี๋ยวก็จะแห้งไปเอง แล้วก็จะซึมเข้าเส้นเลยความนุ่มของมันเนี้ยก็จะอร่อยกว่าตอนที่เราไปต้มแล้วเอาน้ำออกเพราะฉะนั้นความฉ่ำของเนื้อบะหมี่มันจะได้รสชาติกว่าครับนี่โอเคสมชีสก็จะแบบขาด มันก็คือหมดเวลาปุ๊บมันก็จะพอดีเป๊ะเลย ใช่ เป๊ะแล้วเราก็เรียนได้เรียบร้อยแล้วว่าบะหมี่ประเภทที่ต้องน้ำอาจจะสุกนิดหน่อยแต่ว่าทิ้งสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นน้ำปลาดี พอดีค่ะโซสก็อร่อยมากค่ะ ลองดูครับว่า นี่คือถ้าเป็นคนเกาหลีกินอย่างนี้นะคะ นี่เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะถ้าทิ้งน้ำทั้งหมดแล้วก็แค่โรยซอสแล้วก็คลุกแล้วอ่ะซอสไม่ซึมเข้าข้างในเส้นค่ะ ต้องกินแบบนี้อร่อยค่ะ แห้งไปก็ไม่ดี ใช่แต่แห้งไปก็ไม่มีก็บางทีก็เราอะอยากกินซอสด้วยค่ะดูน่า ผม กิน เลือกมาม าก เผ็ดกลางๆครับระดับ 3 เอ็นจอยนะ ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวลองชิมนี่คือน้ำบะหมี่ที่เราได้นะครับเป็นแบบแห้งไปลองชิมกันดูก่อนนะครับโอเคเราทานบะหมี่กันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเอาคูปองไปแลกของรางวัลจุดแรกของรางวัลนะฮะรางวัลมีประมาณนี้ของรางวัลครับ
อันนี้ได้อะไรครับ อันนี้เดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมนะคะ เป็นตู้คีบ อ๋อ แบบตู้ตัด โอเค ก็จะได้เป็นตู้คีบแล้วก็มาดุนถึงที่ตู้คีบอีกทีหนึงคีบแล้วตู้ตัด1 ใบครับ หนึ่งคูปองนะคะ ได้อันไหนบ้าง สามารถเลือกตู้ได้เลย อ๋อ ค่ะ อันไหนง่าย ๆ ครับ ได้ทุกตู้ค่ะ ง่ายทุกตู้นะเป็นหมอนเหรอครับ จะเป็น มีอะไรบ้าง มันจะมีสินค้าค่ะแปะ อ๋อ เห็นไหมคะลูกค้า ก็คือคีบได้ปุ๊บก็จะได้ตามนั้น ใช่ค่ะไปแรกของรางวัลตาม อ๋อ โอเคเอาตัวนี้ก็ได้ครับมีโลตัสกินการ์ดนะเดี๋ยวลองดู ใกล้ๆแล้วกัน อะไรเนี่ยอ่ะลองดูอึ๊บอึ๊บอ๋อโอเค เป็นหมอนเนี่ยมันหนีบง่ายหน่อย ค่ะลูกค้าได้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ มีโลตัสกิฟต์การ์ดด้วย ลูกค้าเอาคูปองนี้ไปแลกของด้านนู้นได้เลยนะคะ ขอบคุณครับเอาคูปองไปแล้วตรงนี้ โอเคได้ต๊อก ต๊อกโอ้ ขอบคุณมาก ขอบ ค่ะ คุณครับเบลเลอร์เลยต๊อกมาวันนี้มีให้ชิมฟรีนะฮะ จะชิมให้นะคะ พอหลังวันที่ 28ไอ้ตรงร้านที่ให้เลือกบะหมี่ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ใครที่สนใจมาทานบะหมี่ต่างประเทศก็มาทายที่ยูเนนมอนะครับ ชั้นบีของอื่นๆมีบูธในงานนะครับ ก็มีของมาม่าก็มีร้านต่างๆนะครับมีเส้นบะหมี่เกาหลี ก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมีในวันที่ 27-28 นะครับ ก็คือการแสดงของวงไอดอลนะครับอยู่ตรงนี้เทศกาลวันบะหมี่โลกนะ Good to the World จัดกันที่ 25-28 นะครับ